อยาก productive ปีใหม่แล้วไม่อยากนอนสดทั้งวันคลิปนี้คือตัวช่วยให้คุณชิคกบูมจะมาแจก5ทริคช่วยให้ชีวิตดีขึ้น Welcome back to Chicken Boom First of all ต้องบอกก่อนเลยว่า Happy New Year 2024ทุกคนคือจะบอกว่าดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่กับบูมในปีนี้คือแบบว่าเวลามันผ่านมาเร็วเหมือนกันทุกคนแบบว่าไม่คิดเลยว่าแบบเฮ้ยตัวเองจะผ่านช่วงเวลามันเยอะเหมือนกันนะทุกคนบูมดีใจมากเลยนะตอนนี้คือตื่นเต้นมากปีนี้ก็จะทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นคนที่น่ารักสำหรับทุกคนเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่น่ารักก็ด่ากันมาเลยอย่าด่าแรงนะโอเควันนี้นะทุกคนบูมตัดสินใจแล้วว่าบูมจะมาทำคลิปที่มันมีประโยชน์แล้วก็มีสาระบ้างคือการทำคลิปนี้มันเนื่องมาจากว่าหลายๆคนนะทักมาถามบูมว่าเฮ้ยบูมดูแบ่งเวลาเก่งมากบูมดูแบบproductive มากอะไรเงี้ยบูมใช้เทคนิคอะไรหรือเปล่าบูมก็เลยจะมาแจกทริคเล็กๆละกันที่บูมรู้สึกว่ามันเวิร์กสำหรับบูมก็เลยอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำแบบไหนอ่ะมันจะสามารถ productive ได้ทั้งวันแบบดีแล้วก็เฮลตี้อะไรเงี้ยคือบูมรู้สึกว่าบูมเคยลองวิธีหลายๆอย่างที่มันไม่เฮลตี้แล้วบูมไม่ได้อยากให้ทุกคนไปทำในสิ่งที่บูมทำแล้วมันไม่ดีอ่ะมันก็เลยแบบอยากมาแชร์ให้ฟังวันนี้จะมีทั้งหมด5ข้อที่ทำให้บูมเฟรชรู้สึกว่าแบบมันช่วยในการทำงานแล้วก็มีสติมีสมาธิมากยิ่งขึ้นอัดแน่นเนื้อหาสาระเข้าเรื่องมาที่ข้อแรกคือการวางแผนล่วงหน้าคือบูมจะบอกเลยว่าการแผนล่วงหน้าเป็นอะไรที่มันสำคัญมากบูมรู้สึกว่าวันไหนที่บูมแบบวางแผนไว้ว่าแบบพรุ่งนี้บูมจะทำอะไรบ้างใช่ปะบูมจะทำงานได้เร็วกระชับแล้วก็ดีมากยิ่งคือโดยที่มันไม่ตกหล่นเว้ยแต่ในทางกลับกันถ้าบูมไม่ได้เขียนไว้ว่าแบบบูมจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยบูมชอบลืมแล้วบูมก็ชอบแบบดุดโฟกัสไปอะอย่างเช่นแบบเล่น TikTok ดีกว่าปุ๊บลืมจบวันแล้วยังไม่ได้ทำในสิ่งที่แบบคิดไว้เลยอะไรเงี้ยมันหลุดอะทุกคนเพราะเราไม่ได้มีสิ่งที่มันแบบเขียนลงมาแล้วว่าเราจะทำเก็ตป้าแล้วพอเสร็จปุ๊บเราไม่ได้เห็นสิ่งนั้นเราก็ลืมคือบูมชอบเขียนในสมุดโน้ตใช่ป่ะหรือไม่ก็พวกโพสต์อีกอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างอย่างง่ายๆเลยนะอย่างเช่นซึ่งมันก็จะช่วยในตอนเช้าให้บูมรู้สึกว่าเฮ้ยบูมมีสติว่าวันนี้บูมต้องทำอะไรบ้างแล้วก็อีกแบบหนึ่งตอนที่มันมีงานเยอะมากๆเป็นแบบ10 งานอะไรเงี้ยใน1 วันอะไรเงี้ยแล้วบูมรู้สึกว่าบูมไม่รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรก่อนบูมก็จะเขียนทุกอย่างลงมาในสมุดโน้ตด้วยว่าแบบว่ามีงานอะไรบ้างที่เราจะทำ10 งานตึงพอเขียนเสร็จปุ๊บบูมจะตัดออกอันที่บูมรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่บูมจะทำเสร็จภายในวันนี้อะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็จะช่วยว่าแบบว่าอันไหนที่มันแบบเราต้อง prioritize มันให้มากที่สุดอะไรเงี้ยใช่ปะก็ดีเผื่อทุกคนเอาไปปรับใช้ใช่ไหมพอเราได้สิ่งนี้มาปุ๊บนะทุกคนเราก็วางไว้ในที่มันเห็นได้ชัดในตอนเช้าอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราแบบมีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญมากๆคืออย่างเช่นบูมเขียนแบบว่าจัดห้องอย่างเงี้ยใช่ปะเป็นการเขียนที่ค่อนข้างที่จะทำได้ยากในตอนเช้าถ้าเราตื่นมามันจะสามารถดีได้มากกว่านี้คือการแยกหัวข้อย่อยออกมาอย่างเช่นการจัดห้องอย่างเงี้ยเราจะจัดยังไงเก็ตปะแบบเราจัดโต๊ะก่อนเราค่อยมาจัดที่นอนเราค่อยมาพับผ้าเราค่อยมากวาดห้องอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแยกหัวข้อใหญ่ให้มาเป็นข้อเล็กดังนั้นเราจะสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันก็จะ productive มากยิ่งขึ้นพอเราทำ task ที่เรามีมันครบอย่างเงี้ยมันก็จะฟินเก็ตปะข้อ2คือการรู้เวลาตัวเองเวลาเนี้ยหมายถึงว่า biological clock ของเรามันได้ตอนไหนอย่างเช่นว่าบูมเป็นคนที่ไม่ productive ตอนเช้าตรู่คือแบบบูมสังเกตละคือบูมลองทำแล้วนะแบบว่าตื่นตี 5มาทำงานอะไรเงี้ยบูมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเวิร์กบูมชอบทำงานตอนดึกมากกว่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นบูมอาจจะตื่นตอน9 โมง 10 โมงแล้วนอนตอนตี 1 ตี 2เงี้ยบูมอาจจะชอบมากกว่าแบบตื่น7 โมงตื่น6 โมงแล้วนอนตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยบูมก็จะแบบprefer อีกแบบหนึ่งมากกว่าซึ่งบูมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งบูมอ่านหนังสือเรื่องแบบว่าเรื่อง When the Scientific Secrets of Perfect Timing เวลาของแต่ละช่วงวันอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อเรามากอย่างเช่นเรื่องนี้คือสนุกมากทุกคนคือเขาบอกว่าเมื่อก่อนมันจะมีการประชุมทางไกลใช่ไหมแล้วผู้บริหารเขาต้องเข้าประชุมซึ่งการเข้าประชุมครั้งนี้มันเหมือนแบบเป็นการวัดว่าหุ้นบริษัทเขาจะขึ้นหรือจะลงเพราะว่ามันจะมีการพูดกับพวกนักข่าวพวกผู้ประกอบการแล้วก็นักวิเคราะห์ว่าแบบเฮ้ยคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจะสามารถทำยังไงได้บ้างจะแก้ไขปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องตอบใช่ไหมผู้บริหารนะคือเขาก็จะถามคำถามแบบผู้บริหารอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตลอดการประชุมแล้วคือคนที่ศึก
กษาเรื่องเวลาเขาก็อยากรู้ว่าแบบช่วงเวลาของวันมันมีอิทธิพลต่ออารมณ์ต่อการประชุมหรือไม่เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยหัวข้อการประชุมมันน่าสนใจอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ทำการรีเสิร์ช 26,000 ครั้งใน 2,000 กว่าการประชุมเนี่ยว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างใช้อัลกอริทึมนะคะเขาก็สรุปมาว่าแบบตอนเช้าเอฟเฟกต์ของการประชุมมันจะดีกว่าหุ้นมันจะขึ้นตลอดเลยอะไรเงี้ยแต่ในช่วงบ่ายมันจะเกิดด้านลบตลอดเลยคือมันเกี่ยวกับเรื่องสมองของคนเลยทุกคนตอนเช้าเราตื่นมาใช่ไหมเราก็มีความเฟรชมีความสดใสคือตั้งแต่ 7 โมงเช้าดำเนินมาถึงเที่ยงมันจะมีความสุขมากแล้วตอนเที่ยงจะเป็นช่วงที่แบบดีที่สุดคือมันเฟรชมันแบบได้คุยกับทุกคนมันแบบมันไม่เครียดอะไรเงี้ยใช่ปะพอถึงตอนบ่ายปุ๊บมันจะเริ่มตกมันเลยเพราะว่าแบบมันเริ่มเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันจะพุ่งมาอีกทีนึงคือตอนเย็นแต่คือมันก็ไม่ได้หมายความว่าตอนเช้ามันดีแล้วคือเราสามารถใช้สมองใช้แบบความพยายามความขยันของเราได้แบบอัดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยบูมก็รู้สึกว่าอันนั้นมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะว่าแบบการใช้สมองหนักตอนเช้ามากๆเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็เอฟเฟกต์อยู่ดีการทำอะไรที่มันแบบมากเกินไปทุกคนดังนั้นบูมก็แค่อยากให้ทุกคนไปหาตัวเองว่าแบบชอบแบบไหนคือถ้าวันเรารู้แล้วว่าแบบเราแบบทำได้ดีในช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเราก็จะวางแผนได้ง่ายว่าตอนนี้เราไปกินข้าวตอนนี้เราเริ่มกินกาแฟดีกว่าเราจะได้แบบ boost energy boost และตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วมันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ฉันคนนี้น่ะจะไปเข้านอนแต่หนึ่งสิ่งที่มันสำคัญมากแล้วเราลืมไม่ได้เลยคืออะไรนะคือการทาสกินแคร์Effaclar Duo Plus M ขายของแต่ว่าใช้จริงบูมใช้มาแล้ว1 เดือนเลยทุกคนแล้วบูมอยากมาแชร์ของที่บูมใช้แล้วบูมรู้สึกว่าบูมชอบเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ซึ่งตัวนี้เป็นของ La Roche-Posay ซึ่งสูตรเดิมมันจะเป็น Effaclar Duo Plus ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเป็น Plus M แล้วทุกคนซึ่งมันทำให้สิวแห้งขึ้นเร็วมากแต่บูมใช้มา1 เดือนคือสิวบูมไม่ขึ้นเลยแบบพูดจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเขาเพิ่มสารที่ชื่อว่าไฟโลไบโอมาเว้ยคือมันเป็นสารที่แบบกำจัดสิวแล้วก็คุมมันให้เราด้วยซึ่งสูตรใหม่เนี้ยคือเขาเน้นไปที่การจัดการของสมดุลแบคทีเรียไมโครไบโอมแล้วเขามีรีเสิร์ชที่ชัดเจนว่า8 ชั่วโมงคือสิวมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็มันก็เริ่มเห็นผลบูมใช้แล้วบูมก็เลยอยากเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละเปลี่ยนสถานที่ทำงานคือบูมจะบอกว่าสถานที่ทำงานคือเป็นแฟกเตอร์ที่มันสำคัญมากๆเวลาทำงานที่ห้องนอนอย่างเงี้ยมันจะเกิดการแบบเรามิกซ์อัพระหว่างแบบเวลาพักกับเวลาทำงานเก็ตปะแล้วเราจะไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ทุกจุดรวมกันอะไรประมาณนี้ซึ่งวิธีที่บูมทำคือ1เลยนะแบ่งโซนให้มันชัดเจนแบบโอเคตรงนี้ก็จะนอนตรงนี้จะทำงานหรือถ้าใครมีสเปซก็สามารถแยกห้องนอนกับห้องทำงานได้เลยแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งที่บูมทำเนี่ยก็คือแบบบูมเบื่อไงเก็ตป่ะบูมคนที่เบื่อมากบูมก็ชอบออกไปนั่งคาเฟ่ออกมานั่งส่วนกลางหมู่บ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมบูมก็แบบรู้สึกว่ามันก็ช่วยบูมเยอะมากให้บูมแบบมีความ productive ในช่วงเวลาที่บูมออกมาข้างนอกเนี่ยโอเคกูออกมาแล้วต้องทำแล้วว่ะมันก็เลยได้ทำเก็ตป่ะบูมจะชอบใช้เทคนิคโพโมโดโรเว้ยคือมันจะเป็นแบบบูมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะมะเขือเทศทุกคนที่มันเป็นแบบว่ากิ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันคือทำงาน25 นาทีแล้วก็พัก5 นาทีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประมาณ4 ครั้งมันคือ1 เซตใช่ไหมมันมีคนชาวอิตาลีคนหนึ่งบูมจำชื่อไม่ได้มันจะขึ้นชื่อไว้ซึ่งเขาแบบ
เห็นนาฬิกาที่เป็นรูปมะเขือเทศตอนที่เขากำลังทำพิซซ่าแล้วคือเขาก็ใช้นาฬิกาตัวเนี้ยหมุนเพื่อจับเวลาพิซซ่าใช่ไหมแล้วคือเขาก็รู้สึกว่ามันสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับแบบตัวการเรียนของเขาได้เพราะว่าตอนนั้นเขาเรียนแล้วอ่านหนังสือไม่ค่อยเข้าใจเขาก็เลยลองจับเวลาแบบเวลาเรียนของเขาอะแบบอย่างนั้นอะแล้วก็เอามาพักอะไรเงี้ยซึ่งมันเวิร์กมากทำงาน25แล้วก็พัก5ที่ปัจจัยสำคัญอะคือทางการทำงาน25นาทีที่เราเต็มที่กับการทำงานเลยแบบเราจะไม่มีปัจจัยวอกแวกเลยเขาบอกว่าที่มันเป็นเลข25เพราะว่าเราอะมีปัจจัยที่มันจะรบกวนเราอะยังไม่ได้เยอะมากนั่นแหละแล้วเราก็พัก5นาทีแล้วมันก็จะแบบสมดุลมากเพราะว่าเวลาพัก5นาทีเราก็เหมือนได้ refresh ตัวเองมันดีมากถ้าใครทำตามเราก็บอกบุ๋มได้ตอนนี้บุ๋มกำลังดูวิวพระอาทิตย์ตกของหมู่บ้านนะทุกคนเพราะว่าตัดงานแล้วเหนื่อยมากบุ๋มแบบทำงานเมื่อกี้ใช่ป่ะเรารู้สึกว่างานเยอะมากเลยพาน้องเข่งออกมาเดินเล่นเหนื่อยกว่าเดิมTrick number 4คือตะกี้นี้บุ้มเดินอยู่ใช่ไหมแล้วบุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรามาถ่าย Trick number 4ในสวนเลยดีกว่าก็เลยมานั่งถ่ายคือบุ้มอาจจะพูดถึงเรื่องการพักเช่นตอนนี้เพราะว่าตะกี้นี้บุ้มไปทำงานมาแล้วบุ้มรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะทุกคนแล้วบุ้มรู้สึกว่าคนในปัจจุบันนะทำงานกันเยอะมากๆแต่ว่าลืมที่จะพักถึงแม้ว่าจะพักอย่างเช่นบูมอะก็จะกดดันตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราพักแล้วเรากำลังทำอะไรให้มันช้าลงอยู่หรือเปล่าแต่จากการที่บูมได้ตกตะกอนคิดอะบูมรู้สึกว่าการที่เราบาลานซ์ใช้ได้ทั้งเรื่อง relationship เรื่องการงานเรื่อง mental health physical health อย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เราแบบมีความสุขมากกว่าเดิมหมายถึงว่าเรามีเป้าหมายเรามีเส้นชัยใช่ปะแต่ว่าแบบโปรเซสการเดินทางไปถึงเส้นชัยนั้นนะเราต้อง enjoy มันด้วยอะเก็ตไหมเราไปถึงเป้าหมายโดยที่แบบโปรเซสเราแบบทรมานมากอะมันก็เศร้าคือหลายๆคนที่แบบอยู่ในช่วงวัยเดียวกับบูมแล้วก็แบบคนที่บูมรู้จักอ่ะคือส่วนใหญ่อ่ะคือเขาจะมีความเครียดแบบมากๆเลยอ่ะซึ่งบูมไม่ได้บอกว่าความเครียดอ่ะมันไม่ดีคือเราควรมีความเครียดด้วยทุกคนคือแบบไม่งั้นงานมันก็จะไม่เดินอ่ะเก็ตปะแต่คือเราควรมีความเครียดอยู่ในระดับที่เหมาะสมคือทำให้เราอ่ะแบบมีความ productive แต่ถ้าความเครียดมันมากเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่ดีคืออะไรที่มันเยอะเกินไปหรืออะไรที่มันน้อยเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีดังนั้นบูมรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเมนเทนระดับความเครียดของเราให้มันเหมาะสมเหนื่อยก็พักคนเราไม่สามารถที่จะอัดทุกอย่างเข้ามาได้เก็ตปะแต่มีหนึ่งสิ่งที่สามารถอัดคุณประโยชน์เข้ามาได้เคยปะนี่ค่ะเอฟราคา Duo Plus M อันเนี้ยทำได้จัดการปัญหาเรื่องสิวได้ อันนี้เลิศจริงทริคสุดท้ายคือถ้าสมมติทุกคนรู้สึกว่าวันเนี้ยเราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่ของเราวันนี้มันไม่ productive วันนี้มันไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆทำยังไงบูมอ่านหนังสือเจอเรื่องหนึ่งใช่ปะคือเรื่อง Atomic Habits จะมีอันหนึ่งเว้ยคือเรื่อง 2 minutes rule สมมติว่าตอนเนี้ยบูมรู้สึกว่าบูมไม่อยากตัดคลิปเลยแบบไม่มีอารมณ์ลองดูลองทำแค่2นาทีถ้าบูมยังรู้สึกว่าบูมไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ส่วนใหญ่แล้วนะที่บูมใช้บูมรู้สึกว่ามันอยากทำต่อเว้ยหมายถึงว่าเราแค่ไม่มี motivation ที่จะเริ่มต้นเก็ตปะแต่พอเราเริ่มได้ปุ๊บเราจะทำต่อไปจนจบซึ่งผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยทุกคนก็ลองดูแล้วบุมรู้สึกว่ามันน่าจะดีกับทุกคนจริงๆเย้วันนี้ก็จบแล้วจึงดีใจที่ได้แชร์เทคนิคแล้วก็ฝากเจ้าน้องเอฟราคา Duo Plus M ไว้ในใจขอบคุณมากขอให้ปีนี้ productive กันนะทุกคนแต่ถ้าไม่ productive ก็ไม่ต้องโทษตัวเองแล้วก็สู้ต่อลุย